แปวมาแล้วครับท่านผู้ชมอุปกรณ์ที่จะช่วยท่านเปลี่ยนเสียงจากทีวีตัวนี้ที่ไม่มีช่องอนาล็อกที่มีแต่ออปติคอลเอาท์ให้เขาสามารถต่อกับลำโพงทั่วไปแบบไหนก็ได้ไม่ต้องขัดใจกันอีกแล้วนะครับเท่านั้นยังไม่พอครับอุปกรณ์ตัวนี้ยังต่อกับหูฟังได้แล้วถอดเขาเอาไปใช้กับตัวของคอมพิวเตอร์ตัวของโน้ตบุ๊กก็ยังได้เลยนะครับเพียงแต่ต้องเพิ่มอุปกรณ์บางอุปกรณ์นะครับครับหลังจากที่ผมแนะนำผมได้ทำคลิปตัวของแนะนำเรื่องของการต่อตัวของทีวีนะครับเสียงออกจากทีวีมายังตัวของเครื่องเสียงว่าเรามีทางเลือกอย่างไรบ้างนะครับทางเลือกหนึ่งที่ตอนนี้ทีวีรุ่นใหม่ๆมักทำกันก็คือการให้แต่ช่องออปติคอลเอาออกมาแล้วเราต้องไปซื้อหาอุปกรณ์หรือถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราอาจจะต้องจ่ายเงินราคาแพงเพื่อไปซื้อตัวของลำโพงตัวของซาวบาร์ที่มีช่องออปติคอลเอาแล้วถ้าเกิดเรามีตัวของลำโพงเก่าๆล่ะตัวของเครื่องเสียงรุ่นเก่าล่ะที่มีช่องสเตอริโออินนะครับที่มีช่องซ้ายขวาอินแต่ไอทีวีมันไม่ให้มาแล้วอุปกรณ์ที่จะต้องซื้อมาก็คือเจ้าตัวของอุปกรณ์อย่างที่ผมเอามาแนะนำท่านตัวนี้แหละครับเขาจะทำหน้าที่ในการรับออปติคอลเข้ามานะครับรับเสร็จเขาก็จะเป็นการคอนเวิร์ตนะครับจากสัญญาณดิจิตอลนะครับให้กลายเป็นสัญญาณอนาล็อกแล้วเอาออกมาเพื่อให้ตัวของลำโพงของเราเนี่ยสามารถต่อกับเขาได้นะครับแล้วทีนี้ปัญหาเรื่องที่เคยหนักใจที่เคยหงุดหงิดใจกันก็หายไปนะครับเพียงแต่เราต้องเลือกว่าตัวทีวีนะครับที่เราจะดูเนี่ยตัวสัญญาณที่เราจะเอามาใช้เนี่ยเราต้องการแค่สัญญาณสเตอริโอหรือต้องการเป็นแบบสัญญาณเซอร์ราวนะครับหรือเสียงรอบทิศทางในการดูหนังนะครับถ้าเราต้องการแค่ฟังเพลงอุปกรณ์ตัวนี้นะครับเป็นแบบ2 Channel แต่ถ้าต้องการอุปกรณ์เป็นแบบเซอร์ราวนะครับเป็น 5.1 Channel ก็ต้องใช้อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับดังภาพที่ให้ท่านดูภาพนี้นะครับตัวนั้นก็จะมีราคาแพงกว่าตัวนี้หน่อยส่วนตัวนี้ถ้าสนใจที่จะซื้อหาเนี่ยนะครับก็คลิกไปตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะครับซื้อกับผมได้คำปรึกษานะครับท่านมีปัญหาอะไรท่านปรึกษาได้นะครับตอบกันไวๆตอบกันไม่เกิน1 วันผมก็ตอบท่านนะครับถ้าท่านเป็นลูกค้าของผมนะครับรวมถึงต่อไปเราก็ให้ความรู้เราก็ดูแลกันในเรื่องของการซื้อสินค้าอื่นๆนะครับนี่คือผมเป็กนครนะครับทีนี้มาเข้าเรื่องของตัวสินค้ากันดีกว่าครับสิ่งที่ท่านจะได้ไปก็เป็นกล่องหรูหราดูดีรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างนี้นะครับแกะกล่องกันขึ้นมาก็เปิดกันออกมานะครับดูขนาดของเขาก่อนนะครับนี่ฝ่ามือนี่ฝ่ามือผมนะครับนี่ฝ่ามือผมดูดิครับขนาดของเขาเล็กกระจ้อยร่อยเลยนะครับแต่เล็กๆนี่เปลี่ยนประสิทธิภาพนะครับแล้วก็แกะออกมาก็จะเป็นตัวเขานะครับรูปร่างหน้าตาอย่างนี้อธิบายเรื่องของรูปร่างหน้าตาของเขาหน่อยเขาเป็นอุปกรณ์ตัวนี้จะเป็นเด็ก192กิโลเฮิรตซ์ทับ24บิตนะครับดิจิตอลทูอนาล็อกคอนเวอร์เตอร์นะครับส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นส่วนของด้านหน้านะครับที่จะมีปุ่มวอลลุ่มให้ด้วยนะครับอันนี้ใช้ควบคุมเสียงเบาลดเสียงได้นะครับมีประโยชน์นะครับเพราะว่าเขามีช่องต่อหูฟังด้วยนะครับในการเพิ่มลดเสียงให้หูฟังนะครับหรือจะเป็นถ้าเราต่อจากช่องซ้ายขวาเอาตรงนี้ไปเข้าเครื่องเสียงของเรานะครับขั้วต่อชุบทองด้วยนะครับเห็นไหมครับขั้วต่อชุบทองไม่เข้าเสียงของเราถ้าอย่างเนี้ยลำโพงตัวนี้ของผมเนี่ยตัวคอนโทรลเสียงของเขาเดี้ยงเนี่ยนะครับก็คือผมไม่สามารถควบคุมเสียงของเขาได้นะครับต้องใช้ตัวของรีโมทถ้าต่อกับทีวีตรงนี้ก็เหมือนกันถ้าผมต่อออกมาผมก็ใช้ตัวนี้ควบคุมเขานะครับส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นช่องอินนะครับช่อง input ของเขาก็จะเป็น optical 1 ช่องนะครับตัวของ coaxial 1 ช่องนะครับแล้วแต่ช่อง optical ของเราช่องตัวของดิจิตอลของเราเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็มีจ่ายไฟเลี้ยงเป็น DC 5 โวลต์นะครับก็จะมีตัวของกล่องเนี่ยนะครับเขาก็จะมีสายมาให้นะครับดูกันไปด้านใต้นะครับก็จะมีตัวของนี่แหละครับสายชาร์จไฟ5 โวลต์ที่พูดถึงกันนะครับแล้วก็ตัวของสายออปติกตัวสายออปติกนี่อยากจะคอมเมนต์มากเลยนะครับคอมเมนต์อะไรครับคอมเมนต์ว่าโอ้โห
โอ้คุณดูสายสิครับโอ้โหผมนี่สุดยอดเลยเห็นแล้วนี่คือสายของเขานะครับสายออปติคอนของเขาหนาใหญ่อย่างดีนะครับความยาวก็ไม่ได้ว่าน้อยเลยนะครับความยาวนี่โอ้โหนี่ก็ประมาณเกือบเท่าไหร่เนี่ยวาหนึ่งนะครับเนี่ยนะครับความยาวเนี่ยไม่น้อยนะครับและอยากจะให้เทียบกับนี่นะครับนี่คือสายออปติคอนที่แถมกับตัวดีโคดเดอร์นะครับที่เป็นระบบเซอร์ราวนะครับดูสิครับคนละเรื่องนะครับเอ็นอย่างเล็กเลยนะครับแล้วก็ความยาวก็น่าจะใกล้ๆกันนะครับความยาวนะผมไปดูความยาวก่อนความยาวก็อันนี้ยาวกว่าหน่อยหรือว่ายาวเท่าอันนี้ยาวกว่าหน่อยนึงนะครับเห็นไหมครับตัวสายออปติคอนของเขาก็ให้มาอย่างดีนะครับนี่คืออุปกรณ์ที่ท่านจะได้ไปนะครับรวมถึงคู่มือนะครับก็ถ้าไม่รักชอบที่จะอ่านก็สนใจก็สอบถามได้นะครับว่าพี่ต่อยังไงอะไรแบบเนี้ยก็เสียงของเขาก็ทีนี้เรามาลองดูเสียงการต่อเขาแล้วก็ฟังเสียงของเขาดูนะครับการต่อเขาก็ง่ายๆนะครับตัวของสายที่ให้มาเป็นสายไมโคร USB นะครับเป็นตัวจ่ายไฟเลี้ยงเราก็เสียบไปในตัวของช่องของเขานะครับไปจ่ายไฟเลี้ยงส่วนด้านนี้ตัวของทีวีเราในยุคนี้ทีวีจอแบนทั้งหลายแบนบางทั้งหลายนะครับก็จะมีพอร์ต USB มาให้ก็เสียบกับพอร์ต USB นะครับส่วนของสายออปติกนะครับก็เสียบกันเข้าไปนะครับดูเรื่องของรูปทรงของเขาให้ดีนะครับก็จะมีด้านที่เป็นเหลี่ยมกับด้านที่โค้งมนอยู่นะครับก็เสียบเข้าไปกึกตอนนี้ทีวีส่วนใหญ่จะเป็นออปติคอนนะครับเป็นออปติคอนเราก็เสียบไปนะครับอย่างที่ผมเคยบอกนะครับตัวของทีวีนะครับผมบอกว่าถ้าทีวีรุ่นไหนนะครับมีช่องด้านข้างเนี่ยการต่ออะไรที่มันเป็นชั่วคราวเนี่ยมันจะง่ายนะครับแต่ถ้าไม่มีเนี่ยก็จะยากหน่อยนะครับนะครับนี่ตัวของทีตัวนี้ของผมจะค่อนข้างมีเหมือนกันนะครับแต่ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ลึกเข้าไปนะครับกึ๊บนะครับแล้วก็เสียบตัวของออปติกก็เสียบไปนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับดูของนี่ให้ดีนะครับสายถ้าจะให้ดีเนี่ยควรดูเรื่องของการย้ายมันพลิกย้ายมันไขว้นะครับลงตัวนะครับพอลงตัวเราก็เปิดทีวีกันเลยนะครับทีนี้จะมาลองฟังเสียงของเขาดูนะครับถ้าเราต่อพอเราต่อเสร็จนะครับพอเราเปิดทีวีนะครับตัวของไฟ LED ก็จะขึ้นนะครับว่าตอนนี้มี power เข้ามาแล้วนะครับก็นี่นะครับแล้วก็ตัวของเขาเนี่ยนะครับตัวของวอลลุ่มก็จะมีแถบอยู่ว่าลบกับบวกนะครับก็คือลบก็คือการลดเสียงนะครับส่วนบวกคือการเพิ่มเสียงมานะครับส่วนของอันนี้มีปัญหาอันนี้เรื่องของปุ่มเนี่ยมีปัญหานิดนึงนะครับเรื่องของตัวสินค้าเนี่ยปุ่มหลุดนะครับผมไม่รู้ว่าตัวอื่นจะเป็นไหมนะแต่ตัวนี้ผมครับทีนี้มาลองฟังเสียงกันนะครับแต่จะฟังเสียงได้ก็ต้องหาคลิปกันก่อนนะครับผมก็นี่นะครับเราก็แอปง่ายๆนะครับก็ YouTube กันนี่แหละนะครับแล้วก็จะโชว์ Magic Remote ให้ดูนะครับนี่การใช้ Magic Remote ด้วยนะครับกดตรงปุ่มไมค์นะครับรีวิวลำโพงไมโครแลบเห็นไหมครับก็จะขึ้นมานะครับก็กดไปนะครับแมนลำโพงไมโครแลบกับมีแอปยอดนี้มีคนที่ทำคลิปยอดนิยมอยู่ไม่กี่คนนะครับและก็หนึ่งในนั้นก็นี่นะครับเป็กนครนะครับรีวิวของผมเองนะครับรีวิวตัวนี้ก็ลองมาฟังเขาดูนะครับลองมาฟังเสียงของผ่านตัวเด็กนี้กันดูนะครับลำโพงตัวนี้ลำโพง 2.1 ที่เสียงดีมากๆเลยนะครับผมนำมาแนะนำกันอยู่นี่ผมตอนนี้นะครับตอนนี้ผมปิดเสียงเอาไว้นะครับเสียงต่อผ่านช่องออปติคอนออกมานะครับนี่ผมไปที่เบาสุดของตัวเด็กตัวนี้นะครับเดี๋ยวนะครับรูปของลำโพงเปิดเสียงลำโพงแล้วนะครับเปิดเสียงลำโพงแล้วนี่ผมวางเบาสุดนะครับผมไม่ค่อยเพิ่มเสียงครับทีนี้มาดูนะครับมาดูเรื่องของการต่อเขานะครับเรื่องของเสียงของเขานี่ผมก็ให้ฟังเสียงในเจ้าหนุ่มนี้แล้วกันนะครับจริงๆก็คือตัวผมเองเนี่ยครับในคลิปตัวของ YouTube ของผมนะครับต่อสายออปติคอลเน้นๆนะครับทีนี้
เวลาเราใช้งานเขาก็ง่ายๆครับก็พอเราต่อนี้ผมต่อตัวของลำโพงของผมตัวนี้ที่บอกว่าตัวรีโมทมันเดี้ยงเนี่ยนะครับเข้ากับช่องหูฟังนะครับเข้ากับช่องหูฟังส่วนถ้าท่านเป็นเครื่องเสียงรุ่นเก่าท่านอาจจะต่อด้วยเครื่องเสียงตัวส่วนของซ้ายขวาสเตอริโอเอาก็ได้นะครับแล้วก็เนี่ยนะครับเปิดเสียงเขานะครับสายลำโพงแยกแล้วไม่รู้มีความหวังจะไปใช้กับแอมภายนอกได้นะครับด้วยหรือเปล่าคุณภาพเสียงคือส่วนของลำโพงคุณภาพเสียงของเขานะครับก็ขึ้นอยู่กับก็มีส่วนเรื่องของตัวเด็กคุณภาพของเด็กที่อยู่เป็นส่วนประกอบของเขาด้วยนะครับว่าให้เสียงดีหรือไม่ดีซึ่งตัวนี้เสียงผมว่าโอเคเลยนะครับเพราะผมลองฟังกับการฟังเพลงผ่านตัวของโน้ตบุ๊กโดยที่ผมต่อแบบออปติคอลออกมาเนี่ยเสียงโอเคเลยครับเสียงดีกว่าเราต่อผ่านแจ็คหูฟังของตัวของโน้ตบุ๊กเยอะนะครับทีนี้มาลองฟังผมลองเลื่อนไปนะครับความร้อนสวิตช์เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมเลื่อนไปที่เป็นส่วนของการฟังเพลงนะครับถ้าว่าผมกว้างกว่านี้น่าจะได้สเต็ปกว้างกว่านี้นี่ผมเปิดผ่านเขานะครับยังเช้าอยู่ครับเปิดมากดังมากไม่ได้ครับไม่ดีเนี่ยครับเล่งลดเสียงลดเปิดตรงนี้กันเลยนะครับนี่ลงเพลงเป็นเพลงมิกทางช่องของ DJ RNSR นะครับท่านถ้าลำโพงท่านตึกตักยังไงเขาก็ออกมาให้ท่านได้นะครับโยกครับโยกเนี่ยนะครับแต่งเครื่องเสียงรถยนต์ชอบนะครับเพลงอย่างนี้เดี๋ยวเราก็คึกคักกับสร้างความคึกคักให้กับชีวิตบ้างเด็กแค่นี้พอนะเนี่ยนะครับนี่คือตัวอย่างของการต่อเขานะครับแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าท่านจะเอาตัวของเขาเนี่ยไปใช้กับตัวของโน้ตบุ๊กเพื่อที่จะฟังเพลงเนี่ยนะครับแทนตัวของหูฟังของโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับเจ้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมปิดทีวีก่อนนะครับครับถ้าเราจะใช้เขาต่อกับโน้ตบุ๊กก็จะต้องมีตัวคอนเวิร์ตตัวของ HDMI มาเป็นออปติคอลหนึ่งตัวก่อนนะครับแล้วก็เอาออปติคอลเนี่ยมาเข้าตัวนี้นะครับก็จะสามารถช่วยให้เราเนี่ยแปลงเสียงจากแสงดิจิตอลออปติคอลเนี่ยออกมาเป็นสัญญาณอนาล็อกได้นะครับครับถ่ายทำจากไม่มีแสงจนแสงมาแสงจ้าเลยนะครับเลยปิดม่านกันหน่อยอุปกรณ์ที่จะต้องใช้ร่วมกันก็คือเจ้าตัวนี้แหละครับอุปกรณ์แปลงจาก HDMI เป็นสัญญาณออปติคอลนะครับแล้วก็รวมถึงตัวของ HDMI out เพื่อออกไปยังทีวีนะครับตัวนี้จะช่วยท่านแปลงตัวของ HDMI จากตัวของโน้ตบุ๊กออกมาเป็นเสียงออปติคอลและก็ตัวด้านของจอภาพสามารถไปต่อเข้าทีวีได้นะครับต้องใช้ตัวนี้คู่กับเจ้าตัวแดกนี้นะครับถ้าเราจะเอาเขาไปฟังเสียงเพลงจากตัวของโน้ตบุ๊กนะครับโดยไม่ใช้ซาวด์การ์ดของโน้ตบุ๊กนะครับโดยใช้ตัวเขานะครับโดยใช้ตัวเขาทีนี้ถ้าตัวนี้อย่างเดียวเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยเจอรีวิวกันตัวนี้อย่างเดียวก็เอาไปใช้ในเรื่องของการดูหนังได้นะครับเพราะตัวออปติคอลของเขาเนี่ยเราก็เอาออกไปเข้าตัวของดีโคเดอร์ได้นะครับและนี่คือคลิปแนะนำสินค้าดีๆจากผมนะครับเป็กนครนะครับสนใจรักชอบที่จะติดตามความรู้การแนะนำสินค้าดีๆสินค้าที่ผมคัดเลือกแล้วก็ติดตามก็ได้นะครับในแฟนเพจนี้นะครับในช anel นี้นะครับเป็กนคร PK นอหนูข้อควายรอเรือรวมถึงฝากติดตามตัวของเพจของผมด้วยนะครับเพจของผมเป็กนครโฮมथिเตอร์กูรูรอบรู้เรื่องภาพเสียงนะครับตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะเอาเขาไปต่อเพื่อดูบอลดูหนังดูละครได้หมดแล้วครับแต่ส่วนมากผมก็จะเอามาดูเรื่องของฟุตบอลนะครับฟุตบอลโลกกำลังมันเลยครับและก็พรีเมียร์ลีกก็มีกันทุกปีนะครับอย่าลืมนะครับถ้าจะใช้สินค้าดีๆเลือกซื้อสินค้าดีๆที่คัดสรรแล้วก็แวะเวียนเข้ามาที่
channel นี้ที่เพจนี้รวมถึงที่ร้านผมได้นะครับนครช็อปนะครับมีลิงก์กันไว้ข้างล่างนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนถึงช่วงเวลานี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ